That's the only way เป็นวิธีเดียวครับ because there's so much collagen out there. เพราะมันมีคอลลาเจนเยอะเหลือเกินในท้องตลาด And so we're going to talk about that. แล้วเราจะพูดถึงเรื่องนั้นครับ Does that sound good? โอเคไหม Good. Okay. So there's 4 ingredients, มีส่วนประกอบอยู่4ตัว and they're very important ingredients. แล้วเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทีเดียว We have hydrolyzed fish collagen. แล้วเรามีคอลลาเจนจากปลาที่ย่อยให้เล็กลง That's already one difference between our collagen and a lot of collagens. นั่นเป็นความแตกต่างข้อแรกระหว่างคอลลาเจนของเรากับของคนอื่น But there's other collagens that have fish collagen. แต่คอลลาเจนของคนอื่นก็มีเหมือนกันที่เขามีคอลลาเจนจากปลา And so that's where our second ingredient comes into แล้ว play. นั่นคือส่วนผสมคนที่สองเข้ามา Is there any other collagen out there that has transfer factor? ในคอลลาเจนคนอื่นมี transfer factor ไหม No. ไม่มีทาง And it also has vitamin E แล้ว and ก็ยังมีวิ vitamin ตามิน C. E วิตามิน C And we're going to talk about all of those. แล้วเราจะพูดถึงมันทีละตัว Does that sound good? ดีไหม Good. Okay. Well, let's talk about hydrolyzed collagen. เรามาดูว่าคอลลาเจนที่ถูกย่อยคืออะไรดีกว่า So remember, collagen is part of our bodies. จำไว้นะครับว่าคอลลาเจนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา It's a protein, มันเป็นโปรตีน and so it's large. เพราะฉะนั้นมันจะมีขนาดใหญ่ And so to ingest collagen, we can't, เพื่อที่บริโภคคอลลาเจนเข้าไปเนี่ย it needs to be smaller. มันจะเป็นต้องมีขนาดเล็กลง And so we do this thing called hydrolysis. เราทำเข้าไปสู่กระบวนการที่เราเรียกว่าไฮดรอลิซิส And it moves collagen to peptides ทำให้คอลลาเจนเป็นเพปไทด์ to smaller แล้วก็เป็น peptides. เพปไทด์ขนาดเล็ก Now, why is that important? ทำไมมันถึงสำคัญครับ It's important because the collagen protein is too large for our bodies to digest มันสำคัญเพราะว่าโปรตีนคอลลาเจนมันมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายของเราจะย่อยสลายมัน and utilize. แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้ If we break it down to those building blocks called amino acids, ถ้าเราย่อยให้มันเป็นบิวติ้งบล็อกที่เรียกว่าอะมิโนแอซิด now our body doesn't know what to do with it ตอนนี้ร่างกายไม่รู้จะทำอะไรกับมัน because there are specific amino acids เพราะมันมีอะมิโนแอซิดที่เจาะจงอยู่ that are in a particular order ที่อยู่ในลำดับ that have information ที่มีข้อมูล that our body uses ที่ร่างกายเราใช้ to go to the right spot. ที่จะให้มันถูกส่งไปยังถูกที่ถูกตำแหน่ง And so amino acids are too small, แล้วก็กรดอะมิโนเนี่ยมันเล็กเกินไป they have no information, ไม่มีข้อมูลอะไร and proteins are too big. แล้วโปรตีนก็ใหญ่เกินไป And so we use small peptides, ดังนั้นเราจึงใช้เพปไทด์ขนาดเล็ก hydrolyzed collagen peptides. ย่อยให้เล็กลงเป็นไฮโดรเจน That our body can digest them, เพื่อที่ร่างกายจะย่อยได้ our body can absorb them, จะได้ซึมซับเข้าไปได้ and they have the information to know where to go. แล้วก็มีข้อมูลที่จะบอกว่าจะให้ไปที่ไหน And where are they going? แล้วไปที่ไหนครับ Skin, ที่ผิวหนัง hair, เส้นผม nails, แล้วก็เล็บ right? Does that make sense? Good? รู้เรื่องนะครับ Okay. All right. So when we first started talking about collagen, we wanted to look at several things to know what is the best source, ตอนที่เราพูดถึงคอลลาเจนเนี่ยเราก็ดูสองสามอย่างประการแรกก็คือว่าแหล่งที่มาที่ดีที่สุดมาจากไหน and what is the most potent. แล้วอะไรที่มาแล้วทรงพลังที่สุด So we're doing these things called amino acid analysis, เราทำในสิ่งที่เราเรียกว่าการวิเคราะห์กรดอะมิโน molecular weight distribution, การกระจายน้ำหนักโมเลกุล clinical results, ผลการวิเคราะห์ทางคลินิก and transfer factor. แล้วก็ transfer factor There's reasons why we have transfer factor in this product, มันเป็นมีเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงใส่ transfer factor เข้าไปในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ and it's not just because we're for life, ไม่ใช่เพราะว่าเรา for life แล้วก็มีมันอยู่ because we don't put ingredients in products unless there's a good reason. เราคงจะไม่ใส่ส่วนประกอบเข้าไปในผลิตภัณฑ์ยกเว้นเสียแต่ว่ามันมีเหตุผลที่เหมาะสม And so we're going to talk about those. เดี๋ยวเราจะพูดถึงมันครับ We good? โอเคนะครับ All right. If I thumbs up, if you're agreed. นะครับถ้าผมยกนิ้วหัวมือขึ้นเห็นด้วยก็พยักหน้า TF? Yes! Collagen?
amino acid analysis. การวิเคราะห์กรดอะมิโนแอซิด So in these experiments, we look at how good is the collagen. ในการทดลองนี้นะครับเรามาค้นหาว่าคอลลาเจนที่เรามีอยู่นั้นมันดีขนาดไหน And we look at the building blocks. แล้วเราก็มาดูโครงสร้างของมัน There's important building blocks มัน in มีโครง collagen สร้างที่สำคัญ peptides. ของคอลลาเจนเพปไทด์ So if we look at the content, we see fish, bovine, and pig. Pretty good. เราถ้ามาดูในปริมาณเนี่ยก็คอลลาเจนที่มาจากปลาจากวัวจากหมูเนี่ยมันก็พอๆกันดี Chicken, not so much. ไก่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ And when we look at the composition, แล้วมาดูส่วนประกอบแล้วเนี่ย we want to pay attention to glycine, เราอยากจะให้ความสนใจกับไกลซีน proline, โปรลีน hydroxyproline. ไฮดรอกซิโพลีน and arginine อาร์จินีน Those are the important building blocks for collagen. นี่คือโครงสร้างที่สำคัญของคอลลาเจ And น you want high amounts. แล้วยิ่งเยอะยิ่งดี Okay? Does that make sense? Yes. นะครับ All right. Now, we talked about the size, right? เราพูดถึงขนาดใช่ไหมครับ And so we don't want too small, เราไม่ต้องการให้มันขนาดเล็กเกินไป and we don't want too large. หรือใหญ่เกินไป We want just the right size. เราต้องการให้มันมีขนาดที่เหมาะสม And so we do these experiments, แล้วเราก็เลยทำการวิจัยอันนี้ and we look at how is the collagen peptides distributed. แล้วเราก็ไปดูการกระจายในระดับโมเลกุลของคอลลาเจนเพปไทด์ And if you have fish collagen, you see it's nice ถ้า and มาดู even. คอลลาเจนจากปลาเนี่ยมันก็จะดูในภาพที่มันค่อนข้างจะ Very good distribution. มีการกระจายตัวที่ดี Good digestion. มีการย่อยสลายที่ดี Good absorption. ซึมซับได้ดี Okay? Are you starting to now see the differences between the different collagens? เริ่มจะเห็นความแตกต่างของคอลลาเจนจากแต่ละแหล่งนะครับ Hmm? Yes. Steve is not asleep. สตีฟจะไม่หลับนะครับสตีฟยังตื่น Okay. โอเค Now the most important thing, สิ่งที่สำคัญที่สุด are the results, ก็คือผลวิเคราะห์ right? How does it work? แล้วมันทำงานอย่างไร Does it work? มันทำงานได้จริงหรือ And these are the things that we look at และนี่คือ when, สิ่งที่เรามองหา when we create a product. เวลาที่เราสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา Okay? So let's look at it. ดูสิครับ Back up. แบบ So the first study, and let's talk about these studies. นะครับการศึกษาครั้งที่หนึ่งนะครับ They are independent. มันเป็นการศึกษาที่ไม่เกี่ยวข้องกับใคร So we know we can trust the results because they are independent. เรารู้ว่าเราเชื่อใจในผลลัพธ์ได้เพราะพวกเขาไม่มีความสัมพันธ์กับใคร They're placebo controlled. ในการใช้ยาหลอกควบคุมไปด้วย Does anybody know what placebo is? รู้ไหมครับplacebo ยาหลอกคืออะไร Right. It's cheating. It's no. It's like sugar. It's nothing ก็ there. เป็นอะไรผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เอาไว้หลอกมันไม่มีทุกตัวยาไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเหมือนน้ำตาลเหมือนแป้งนั่นนะ So some people บางคน เนี่ย are not taking anything, บางคนก็บริโภคเข้าไปแต่ไม่ได้บริโภคอะไรเลย and then other people are taking collagen. อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะบริโภคคอลลาเจน And in this study, it's double blind. อันนี้ study double blind คือไม่เปิดตัวเลยว่า And so the people who are taking no collagen, คนที่ไม่ได้กินที่สิ่งไม่ใช่คอลลาเจนเนี่ย they don't know if they're taking collagen or not. ก็ไม่รู้ว่ากินกับคอลลาเจนหรือเปล่า And the people who are doing all the measurements, แล้วคนที่ทำการวัด they don't know either. เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน Not until you get to the end of the study จนกว่าจะถึง and you see the ที่สุดของ measurements, การศึกษาแล้วมาดูผลที่วัดได้ and then you unblind the study, แล้วก็เปิดเผยออกมา and then you look at the results. แล้วก็มาดูผลลัพธ์ So independent, นะครับเป็นอิสระ placebo controlled, ควบคุมด้วยยาหลอก double blind. แล้วก็ double blind That's how you do clinical studies. นั่นก็เป็นวิธีที่เราจะทำ Okay, clinical study good. ครับโอเค Good. นะ Collagen? เอาละ TF? Okay, great. In this study,
we looked at a lot of middle-aged women. ในการศึกษานี้นะครับเราทดลองกับผู้หญิงวัยกลางคนหลายคน And they took 2.5 grams of collagen per day เขาก็บริโภคคอลลาเจนวันละ 2.5 กรัมต่อวัน for 12 weeks เป็นเวลา 12 สัปดาห์ every day. ทุกวัน You want to see the results? อยากเห็นผลลัพธ์ไหมครับ Okay. Before I start, so in these studies also, these were dermatologists who did the test. นี่ก็คนที่ทำการทดสอบนี่ครับเป็นแพทย์ผิวหนังนะครับเป็น So they're skin experts. พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผิวหนั Okay. ง So the first thing they measured was elasticity. สิ่งแรกที่เขาวัดก็คือความยืดหยุ่น And this instrument is called a cutometer. เครื่องมือนี้ก็เรียกคิวทอมิเตอร์ And what it does is it creates a suction on your skin, สิ่งที่มันทำก็คือเข้าไปดูดที่บน a ผิว vacuum, นะครับเป็นเหมือนสุญญากาศ and it pulls your skin แล้วมันก็ดึงผิว and lets it go. แล้วก็ปล่อย It pulls it and lets it ก็ปล่ go. อยครับ And this is what it looks like. นี่ก็คือภาพ And then it measures how fast your skin rebounds. แล้วก็วัดว่าผิวของคุณเนี่ย How does it ภาพ react? เดิมได้เร็วแค่ไหนมีปฏิกิริยาอย่างไร And you can find out lots of things. You can find out elasticity, ก็จะหาได้ข้อมูลเยอะแยะเลยนะความยืดหยุ่น firmness, ความกระชับ fatigue, ความเหนื่อยล้าของผิว okay? And in this study, แล้วในการศึกษานี้เนี่ย you can see that the elasticity จะเห็นว่าความยืดหยุ่น at the beginning of the study ในตอนเริ่มต้น to the end of the study. หลังจาก And you see an improvement. เห็นว่ามันดีขึ้น And this improvement, these little things are important นะครับการพัฒนาการที่ดีขึ้นเนี่ยตรงนี้สำคัญ because they tell you whether the result is real ก็จะบอกกันได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยเป็นของจริง or is it by chance. หรือแค่โชคดี And if you don't see those little asterisks, แล้วถ้าคุณไม่เห็นดอกจัน3 ดอกเนี่ย then it may not be real. มันอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ And so you see much better with collagen than placebo. นะครับผลที่รับออกมาเนี่ยมันดีขึ้นเมื่อใช้คอลลาเจนมากกว่ายาหลอก Does that make sense? Yes. Good? Okay. The other thing was looking at wrinkles. อีกสิ่งหนึ่งที่เราดูก็คือรอยเหี่ยวย่น Fine lines and wrinkles นะครับรอยเหี่ยวย่นและเส้นรอย Elasticity ความยืดหยุ่น are visual hallmarks of aging. ก็เป็นภาพที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยสายตาว่ามีอาการที่แก่ตัว And so we want to look at that. เพราะฉะนั้นเราอยากจะเข้ามาดู And we have dermatologists that follow a defined grading เรามี system. ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่จะมาให้คะแนนตรงนี้ In this result, we looked at perioral wrinkles นะครับอันนี้เราดูที่ริ้วรอยรอบดวงรอบ around our mouth. นะครับ Where else do we get wrinkles? ตรงไหนครับที่เรามี In our eyes, right? ติดตาใช่ไหมครับ Okay. In this study, we saw an improvement with collagen, ในการศึกษานี้เราเห็นว่าหลังจากใช้คอลลาเจนมีสภาพดี a decrease in wrinkles. มาการลดลงของรอยเหี่ยว Did we see anything with the placebo? เราเห็นอะไรดีขึ้นกับยาหลอกไหมไม่ No placebo. Next slide. We also looked at complexion. เราดูผลวิเคราะห์ของผิวด้วย Now, this is one area where we can distinguish our products from other marine collagen products. นี่เป็นด้านหนึ่งที่เราสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ของเรากับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนจากปลาของคนอื่น Other marine fish collagen products improve elasticity and wrinkles. ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนจากปลาของคนอื่นเนี่ยเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มลดรอยย่น But our fish collagen also improves complexion. แต่คอลลาเจนจากปลาของเราเนี่ยเพิ่มความเปล่งปลั่งให้กับผิวด้วยความกระจ่าง And so you see at the beginning, you see an improvement in the evenness. แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีความเรียบเนียนมากขึ้นดีขึ้น Right? Sometimes our face, our skin, it gets red splotches, it gets brown splotches, and our collagen improves that complexion. บางทีผิวของเรานี่ก็จะมีผื่นแด It's ง more มากขึ้น even. สีสันไม่เท่ากันมันจะทำให้มันเรียบเนียนและมีความสม่ำเสมอมากขึ้น And I'm not showing this data, but it also improves radiance, ก็อันนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลดูนะครับแต่ว่ามันทำให้ผิวกระจ่างใส glow,
right? Glow, everybody know glow? การออกมาเปล่งปลั่ง Not all marine collagen does glow. ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนจากปลาเนี่ยครับไม่ได้ Or evenness. So that's something that you, when you go out and talk, you can say, ours is better, ours does more. เวลาที่คุณออกไปพูดคุยกับผู้คนคุณบอกได้ว่าของเราดีกว่าเพราะมันทำหน้าที่ของมันมากกว่า Okay, we good? เดี๋ยวนะครับ Okay. Now, that was the first study. นั่นเป็นการศึกษาที่หนึ่ง We did another study. เราทำการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง Again, independent, นะครับโดยทีมงานอิสระ placebo controlled, ควบคุมด้วยยาหลอก double blind, ดับเบิลไบลน์เหมือนเดิม dermatology tested, นะครับทดสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ clinically proven. มีการทดสอบพิสูจน์ทาง In this study, ในการศึกษา 5 grams of collagen per day. นะครับ5 กรัมคอลลาเจนต่อวัน So let's look at the results. ดูผลสิครับ Skin fatigue, ความเหนื่อยล้าของผิว right? It's like firmness, elasticity. คือความแน่นเนียน So this was an 8-week study, right? นี่ใช้เวลา8 สัปดาห์ They actually saw improvements in as little as 4 weeks. นะครับเริ่มที่จะเห็นความแตกต่างตั้งแต่สัปดาห์ที่ That's really unusual because oftentimes you don't see results for months. 4 นั่นแปลกนะครับเพราะบ่อยครั้งเราจะไม่เห็นผลลัพธ์จนกว่าจะเดือนหนึงผ่าน But in this study, we saw improvements in as little as แต่การศึ 4 กษาครั้ง weeks. นี้เราเริ่มเห็นความแตกต่างภายใน That's 4 pretty amazing, huh? น่าทึ่งนะครับ Again, this is how we can differentiate ourselves from all the other collagens. นี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะสร้างให้เห็นความแตกต่างระหว่างผลิตภัณฑ์ของเรากับของคนอื่น Good results in as few as 28 days. ผลลัพธ์ที่เห็นได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน 28 วัน Okay?